คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักรายแค่คนหนึ่งที่มีผลทางใจที่เจอก็ไม่ใช่ที่ใช่ก็ไม่เจอเรื่องเงินเรื่องทองไม่น้อยไม่ชอบเห็นอะไรก็มองขอบคุณมากขอบคุณมากไปคาถาเดิมคาถาเดิมรักตรงนะรักตรงนะรักนะขอบคุณมากขอบคุณมากทางสะดวกดีคนจะดีถ้ามีแต่เธอก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอเช้าก็มีแต่เธอค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นอยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหนไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกันทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉันอยากจะใช้กับเธอมันช่างคุ้มกับการรอคอยเหนื่อยไม่น้อยที่คอยเฝ้าเจอตั้งนานแต่ในนาทีแรกที่ได้เห็นหน้ากันนาทีนั้นรู้เลยว่าคุ้มที่รอจบแล้วที่สอหาได้มาพบตัวจริงสักทีชีวิตต่อจากนี้คงจะดีถ้ามีแต่เธอก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอเช้าก็มีแต่เธอค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นอยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหนไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกันทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉันอยากจะใช้กับเธออยากจะใช้กับเธอฉันนั่งยิ้มลำพังหัวเราะลำพังสดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝันเกิดขึ้นด้วยกันทันตาฉันอยากจะหยุดเวลานี้ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตนี้เธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า
ทีจะคือความโชคดีที่เข้ามาตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตความฝันที่เกิดขึ้นตอนลืมตาฉันอยากจะหยุดเวลานี้ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาจะทำให้คนที่เหนื่อยล้านั้นกล้าจะเปิดหัวใจหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหนหยุดความรักทั้งหัวใจที่หยุดอยู่เธอคนเดียว ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับขอเสียงปรบมือสักหน่อยครับ ขอบคุณท่านรองมากครับกองกิติและคุณปริศรามากครับผมขอบคุณครับครับครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับครับผมและขออนุญาตท่านดร.กล่าวอวยพรผู้บ่าวสาวด้วยครับผมขอให้ทั้งคู่จำข้อนี้ไว้ให้ดีนะครับ ขอให้รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาในชีวิตของเราทั้งสองนับแต่บัดนี้นะครับ ให้นึกถึงความรักที่เรามีต่อกัน ให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ขอให้รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน ผมเชื่อมั่นนะครับว่าทั้งคู่จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะครับเป็นครอบครัวที่ประสบความสำเร็จในวันหน้านะครับ แล้วก็ขอกราบปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10นะครับขอจงได้โปรดประทานพรให้กับคู่บ่าวสาวทั้งสองนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตครองคู่ครองเรือนนะครับมีกุลบุตรมีกุลธิดาไว้สืบทอดตระกูลต่อไปในภายภาคหน้านะครับแล้วก็ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองครับขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับท่านผู้เกียรติทั้งหลายผมเป็นคุณพ่อของเจ้าบ่าวนะขอบพระคุณฮะทั้งที่รู้จักกันและทั้งที่ไม่รู้จักกัน แต่ที่มานี่ก็ถือว่าให้เกียรติผมขอขอบพระคุณมากๆครับ ครับคุณพ่อหนักแน่นมากครับคุณพ่อครับ ครับครับผมคู่นี้ใครดีเอ่ยอ้าวชี้อีกแล้ว ไม่เห็นเหมือนตอนอยู่บ้านเลย คงจะเป็นป๋าดีกว่านะป๋าทานดีกว่าป๋าครับขอบคุณแขกหน่อย ขอบคุณครับ คำนี้กลั่นมาจากใจนะครับ คุณสองคนรู้จักกันได้ยังไงครับ ใครจะตอบก่อนเลยอ้าว ครับ โอเคครับ ก็รู้จักเจ้าสาวครั้งแรกนะครับก็คือมันมีเหตุการณ์อย่างนี้ก็คือผมไปปฏิบัติงานครับนอกพื้นที่นะครับ แล้วก็ไปพักผ่อนกินส้มตำแล้วก็เผอิญไปเจอเจ้าสาวเขามาซื้อยำวุ้นเส้นครับคุณสแตนเดอร์มากครับแล้วปิ๊งเลยครับผม อันนี้เริ่มจากส้มตำแล้วก็มายำวุ้นเส้นนะครับ ครับผมแล้วก็สำหรับเจ้าสาวล่ะครับ ครั้งแรกที่เจอเจ้าบ่าวรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย ก็รู้สึกเฉยๆอะค่ะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ แบบนี้นะครับผมเรียกว่าไม่หล่อนะครับ เดี๋ยวคำถามต่อไปนะครับ ขอเป็นให้เจ้าสาวตอบก่อน ในเมื่อบอกว่าไม่หล่อแล้วประทับใจอะไรในตัวเขาครับ ก็เขามาตามตื้อตามจีบอะค่ะ
ตามตื้อเหรอครับ ค่ะ ตื้อเท่านั้นนะครับผมที่ของโลก แล้วคุณเจ้าบ่าวครับประทับใจอะไรในตัวเจ้าสาวครับ ก็หลังจากที่ตามตื้อมานานนะครับ เราก็เริ่มสนิทกันเริ่มประทับใจที่เจ้าสาวเนี่ย เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็มองแล้วก็น่าจะดูแลผมได้ครับครับผม กับผมดูแลซึ่งกันและกันได้นะครับแล้วอันนี้คือจำวันที่เจอกันได้ไหมครับเนี่ยไม่น่าจะได้ ครับผมสำหรับอยากจะทราบความรู้สึกณวันนี้ดีกว่าครับความรู้สึกณวันนี้ที่มีร่วมกัน ก็ตอนนี้นะคะก็ความรู้สึกตอนนี้ก็รักพี่จอร์จมากๆค่ะ แล้วก็จะรักตลอดไปค่ะ ครับผมเจ้าบ่าวครับ ก็เหมือนกับเจ้าสาวครับ ผมจะดูแลเจ้าสาว ให้ดีที่สุดตลอดชีวิตของผมเลยครับ ครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ คำถามที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือเจ้าสาวรู้สึกอย่างไรตอนขอแต่งงานครับ ขอที่ไหนด้วยครับเอาอย่างนี้ดีกว่าขอที่ไหนใครขอใครครับเนี่ย ก็เรื่องการขอแต่งงานนะคะ ก็ไม่มีการขอแต่งงานค่ะ เพราะว่าเจ้าบ่าวบอกว่าจะให้แม่มาขอแล้วก็ให้มาเลยอะค่ะ เจ้าบ่าวครับ ก็ผมก็วางแผนไว้ตั้งนานแล้วก็ อยากจะเซอร์ไพรส์เจ้าสาว แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะครับ ก็บอกตรงๆเลยว่า เดี๋ยวจะให้แม่มาขอนะ ครับผมลำดับต่อไปนะครับ ก็ให้น้องจอร์จเนี่ยกล่าวขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันนี้ด้วยนะครับ ครับก็ผมก็ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนะครับ นอกจากคำขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับครับ ถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปนะครับครับผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ค่ะ ส่วนของส้มนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจมาช่วยงานนะคะ รวมถึงเพื่อนๆ พี่ๆ ญาติๆ นะคะ ที่ช่วยงานตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ต้องขอบคุณก็คือสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ก็คือสถานที่ที่ส้มทำงานอยู่ก็คือโรงแรมเดลาพานะคะ หัวหินอยู่ติดห้างบูพอร์ตค่ะ ขอขอบคุณท่านเจ้าของนะคะ คุณปานิสราเที่ยงคำแล้วก็คุณวรจันทร์เที่ยงคำค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ครับสถานที่สวยมากครับ ขอบคุณมากครับ ครับคนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ทางฝ่ายของผมนะครับ แล้วก็ฝ่ายเจ้าสาวนี่ ถ้าไม่มีท่านนี้ก็คงไม่มีวันนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ ค่ะ ของส้มก็เหมือนของพี่จอนะคะ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่ทั้งของส้มและของพี่จอที่ช่วยกันดำเนินงานนะคะ มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาสไปเป็นลูกสะใภ้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่จอร์จครับ ตามคำเรียกร้อง เอาค้างไว้ด้วย เอา ยังไม่ได้ภาพเขายังไม่ได้ภาพ เอาตบมือให้เพื่อนหน่อยสิ